บัณฑิตใช้การ paraphrase เมื่อไหร่อย่างไรและเทคนิคนี้มีความสำคัญกับพวกเขาอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะ paraphrasing หมายถึงการเขียนหรือการพูดที่สื่อใจความเดิมโดยใช้ถ้อยคำวลีที่ต่างออกไปปรับโครงสร้างประโยคใหม่และหรือผู้เขียนอาจนำความรู้ในการใช้คำเหมือนคำตรงข้ามวลีที่เป็นกริยาหรือ phrasal verb ช่วยในการแปลงสารที่อ่านหรือศึกษามาให้เป็นคำพูดของผู้เขียนเองและการ paraphrase มักจะมีลักษณะการใช้คำที่ชัดเจนและเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะเราเริ่มต้น paraphrase โดย 1. อ่านข้อความหรือ text ที่ต้องการจะ paraphrase อย่างละเอียดเพื่อที่จะทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อกับผู้อ่าน 2. หาคำเหมือนเปลี่ยนคำศัพท์และปรับเปลี่ยนรูปแบบของโครงสร้างประโยค 3. เริ่ม paraphrase โดยใช้คำพูดและรูปแบบประโยคใหม่ที่เป็นของตัวเองโดยไม่เปลี่ยนความหมายเดิมในสารของผู้เขียน 4. ทบทวนข้อความที่ paraphrase ว่าสื่อข้อความคิดของผู้เขียนได้ครบถ้วนถูกต้องโดยมีความยาวของงาน paraphrase ที่พอๆกับของเดิม 5. เมื่อ paraphrase เสร็จอย่าลืมใส่อ้างอิงในงานเขียนเชิงวิชาการทุกครั้งด้วยค่ะ 6. ถ้างานเขียน paraphrase ของเราใกล้เคียงกับงานเดิมก็เท่ากับเรากระทำการคัดลอกงานของผู้อื่นซึ่งถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายและอาจทำให้ผู้เรียนโดนปรับตกในวิชานั้นหรือถ้าร้ายแรงก็อาจถึงขั้นถูกไล่ออกจากโปรแกรมการศึกษาได้เลยค่ะเมื่อไหร่เราถึงจะ paraphrase ล่ะคะ เรา paraphrase เมื่อต้องการจะถ่ายทอดสารจากผู้เขียนเป็นคำพูดหรือรูปประโยคของเราเองโดยเฉพาะเมื่อต้องเขียนรายงานเขียนงานวิจัยเขียนบทความและงานเขียนเชิงวิชาการต่างๆค่ะเรา paraphrase เมื่อต้องการนำงานเขียนหรือ text นั้นมากล่าวซ้ำใหม่โดยยังคงใจความสำคัญครบถ้วนถูกต้องและเหมาะสมและที่สำคัญต้องไม่ล่วงละเมิดสิทธิทางปัญญาของผู้อื่นด้วยเรา paraphrase เมื่อต้องนำข้อมูลที่มีค่าที่ได้อ่านมาหรือได้รับฟังมานำมาเขียนเสียใหม่โดยไม่เปลี่ยนความหมายหรือใจความเดิมของงานชิ้นนั้นและเรา paraphrase เพราะมันคือเครื่องมือที่สำคัญชนิดหนึ่งในงานเขียนเชิงวิชาการค่ะเรามาอ่าน passage นี้กันนะคะ Silbo Gomero is an ancient language of whistles that enable people to communicate across long distances, ages before the invention of the telephone or the computer. It is now being revived on a volcanic island off the west coast of Africa. This is where the lovely, mountainous Canary Islands are located, and in particular the island of La Gomera, where Spanish is an official language at present. ประเด็นที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อสามารถแบ่งเป็นวลีสั้นๆโดยหาคำศัพท์ใหม่จาก synonym, phrasal verb หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประโยคของข้อความเดิมซึ่งอาจทำได้ดังนี้นะคะประโยคเดิม Silbo Gomero is an ancient language of whistles เราปรับใหม่เป็น The whistle language of Silbo Gomero คำเดิม ancient เราเปลี่ยนเป็นวลี phrasal verb ใหม่ handed down over century หรือจะใช้ o ก็ได้นะคะวลีเดิม before the invention of the telephone and the computer เราอาจเปลี่ยนเป็นวลีใหม่ before the invention of communication technology วลีเดิม that enable people to communicate across long distances เราปรับใหม่ that kept people from faraway places connected จากประโยคเดิมมาสู่ประโยคใหม่ในคำพูดของเราเองและยังคงความหมายเดิม The whistled language of Silbo Gomero that kept people from faraway places connected has been handed down over centuries before the invention of communication technology
มาดูส่วนที่2ของ passage มี4ใจความสำคัญที่เราสามารถแบ่งและนำมา paraphrase ได้ดังนี้ค่ะประโยคเดิม It is now being revived ประโยคใหม่ At present the language has come to life again ใจความสำคัญของวลี Off the west coast of Africa This is where the lovely mountainous Canary Islands are located ปรับใหม่เป็น The Canaries of the west coast of Africa ใจความสำคัญของ In particular the island of La Gomera where Spanish is an official language at present โดยเฉพาะเกาะ La Gomera ที่มีการใช้ภาษา Spanish นี้เราสามารถปรับใหม่เป็น especially on the La Gomera Island a Spanish-speaking archipelago และใจความสุดท้ายคือสภาพหมู่เกาะที่เกิดจากหมู่เกาะที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาไฟที่มีความงดงาม volcanic island the lovely mountainous Canary Islands เราอาจจะนำคำว่า archipelago ซึ่งมีความหมายว่าหมู่เกาะถ้าเราลองค้นคว้าดูเพิ่มเติมเราจะทราบว่า Canaries ถือเป็น archipelago ด้วยนะคะลองมาเปรียบเทียบข้อความเดิมกับข้อความใหม่ดูนะคะประโยคใหม่ที่ยังคงความหมายเดิมแต่สั้นกระชับกว่าหน่อยหนึ่งคือ At present the language has come to life again especially on the La Gomera Island a Spanish-speaking archipelago the Canaries of the west coast of Africa เราได้บทความที่ paraphrase เสร็จแล้วนะคะ The whistled language of Silbo Gomero has been handed down over centuries, kept people from faraway places connected before the invention of communication technology. At present, the language has come to life again, especially on the La Gomera Island, the Canaries, a Spanish-speaking archipelago off the west coast of Africa. เสร็จแล้วค่ะแต่อย่าลืมใส่อ้างอิงด้วยนะคะ